เซตที่ 3 เหลืออีกแค่ 2 แต้มก็จะปิดจ็อบ 3-0 ให้จบสวยๆแล้วนะครับปรากฏว่าคาซัคสถานกลับมาแซงเอาดื้อ25-23 สถิติไม่เสียเซตของสาวไทยที่ยืนมาตั้งแต่นัดแรกก็จบลงตรงนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นถัดจากนั้นคือช่องคอมเมนต์ฝั่งเวียดนามระเบิดทันทีทั้งที่เวียดนามไม่ได้อยู่ในสนามนั้นด้วยซ้ำนี่แหละคือปมที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ว่าเซตเดียวที่หลุดมือไปมันไปสะเทือนถึงคนที่นั่งดูอยู่อีกสายหนึ่งได้ยังไงแล้วเซตที่ 4 ที่ตามมามันหนักขนาดที่ผมต้องขอเล่าเก็บไว้ในท้ายเลยครับเอาผลก่อนเลยนะฮะเช้าวันที่ 25 สิงหาคมสาวไทยเราชนะคาซัคสถาน 3-1 25-22 25-16 เสียไป 23-25 แล้วปิดเซต 4 25-11 จบอันดับ 1 กลุ่ม B ชนะ 3 นัดรวดเก็บ 9 คะแนนการันตีเข้ารอบ 8 ทีมในฐานะจ่าฝูงเรียบร้อยเว็บวอลเลย์บอลเวิร์ก็ขึ้นแล้วว่าตอนนี้มี 3 ทีมที่ล็อกตำแหน่งแชมป์กลุ่มไปแล้วคือจีนไทยและก็ญี่ปุ่นทีนี้ที่คนถามกันเยอะทำไมแฟนเวียดนามถึงเดือดกับเซตที่ 3 ของไทยมันไม่ใช่เรื่องเกลียดกันหรอกครับมันคือเรื่องเลขล้วนๆเพราะในรอบแบ่งกลุ่มมี3กลุ่มเข้ารอบ8ทีมแชมป์กลุ่ม3รองแชมป์กลุ่ม3แล้วเหลืออีก2ที่ต้องเอาอันดับ3ที่ดีที่สุดมาเทียบข้ามกลุ่มกันวิธีเทียบไล่เป็นชั้นๆนับนัดชนะก่อนเท่ากันก็ดูคะแนนสะสมเท่ากันอีกก็ลงไปดูอัตราส่วนเซตคือเอาเซตที่ชนะทั้งหมดหารด้วยเซตที่แพ้ทั้งหมดแล้วถ้ายังเท่ากันอีกค่อยลงไปถึงอัตราส่วนแต้มดิบคุณผู้ชมเห็นภาพยังฮะทีนี้เวียดนามอยู่กลุ่ม C ตอนนั้นมี3คะแนนอัตราส่วนเซต 1.3 ชนะ4แพ้3แล้ววันนั้นต้องเจอญี่ปุ่นซึ่งเป็นทีมเอเชียที่แรงที่สุดมือ6ของโลกสื่อเวียดนามอย่างเว็บ24ชั่วโมงเขาคำนวณกันเป็นตุเป็นตะเลยว่าต่อให้แพ้ญี่ปุ่น 0-3 เวียดนามก็ยังลุ้นได้เพราะจะจบด้วย3คะแนนเซต 4-6 แล้วคู่แข่งที่จะมาชิงที่เดียวกันก็คือคาซัคสถานนี่ไงเพราะแบบนี้เองคาซัคสถานถ้าโดนไทยเชือด 0-3 เขาจะเหลือเซต 3-6 ต่ำกว่าเวียดนามชัดๆทีเดียวจบแต่พอเราไปหลุดให้เขา1เซตคาซัคสถานได้เพิ่มมา1เซตในช่องเซตที่ชนะทันทีตัวเลขขยับเข้าใกล้เวียดนามขึ้นมาอีกหน่อยทำให้จากที่แฟนบอลเขาจะได้นอนหลับสบายกลายเป็นต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลขกันใหม่ต้องภาวนาว่าทีมตัวเองอย่าไปแพ้ญี่ปุ่นแบบเละเทะเกินไปเซตเดียวของเราเนี่ยแหละที่ไปเพิ่มงานให้เขาคุณผู้ชมลองคิดดูนะครับนั่งเชียร์ทีมคู่แข่งให้ถล่มอีกทีมอยู่ดีๆแล้วทีมที่เชียร์อยู่ก็ปล่อยหลุดไป1เซตอารมณ์มันประมาณสั่งข้าวมาแล้วเขาลืมใส่ไข่ดาวเอาละกลับเข้าเรื่องแล้วถามว่าเซตนั้นเราหลุดได้ยังไงต้องย้อนไปตั้งแต่เซตแรกเลยครับเพราะปัญหามันเริ่มตั้งแต่ลูกแรกของแมตช์ตัวจริงเกมนี้พรพันธ์ยืนเซตแก้วกัลยากับชัชชุออนแถวหน้าแถว2มีศศิภาพรกัญญารัตน์แล้วก็พิมพิชยาส่วนฝั่งคาซัคสถานเขาส่งชุดจัดเต็มมาเหมือนกันมีเบโลวาเบลเชนโกโฟเมนโกแล้วก็นิกิติน่าตัวทำแต้มหลักของเขา10 แต้มแรกของเซต1อึดอัดมากครับคาซัคสถานเขาตัวใหญ่กว่าบล็อกสูงกว่าแล้วเขาก็มาเป็นกำแพงรอกินหัวเสาเราโดยเฉพาะทางฝั่งของตัวชัชชุออนเนี่ยโดนหนักที่สุดตบไปติดบล็อกทั้งเกมจนสุดท้ายทั้งแมตช์ทำได้แค่7คะแนนสำหรับหัวเสาหลักนี่คือน้อยมากนะฮะแล้วโค้ชออสกับพรพันธ์แก้ยังไงตรงนี้แหละที่ผมว่าน่าดูที่สุดเขาไม่ได้แก้ทีเดียวจบแต่ค่อยๆขยับทีละขั้นแรกคือดึงออมสินศศิภาพรให้ไปยืนตี3เมตรกลางคือแทนที่จะให้ยืนตีข้างเสาซึ่งคาซัคสถานเขาดักไว้แล้วก็ให้วิ่งเข้ามาตีจากกลางแดนหลังแทนมันแหวกบล็อกได้ง่ายกว่าเพราะบล็อกเขาไม่รู้จะเลื่อนไปทางไหนขั้น2คือเร่งบอลเร็วหน้าเน็ตให้ไวขึ้นเอาแก้วกัลยาเข้ามาเสริมขั้น3คือโยกทิศทางบอลมั่วไปหมดจ่ายซ้ายทีกลางทีทับ X ที B หลังทีตัวเลขที่ต้นเรื่องเขาไล่ให้ฟังคือบอลเราไหลไปทางซ้ายราวครึ่งหนึ่งแล้วเบี่ยงมาเล่นกลางอีกราว1 ใน 3คือมันต้องเข้าใจอย่างนี้ครับคนที่โดนกดดันที่สุดในสนามตอนนั้นไม่ใช่ตัวตบแต่เป็นพรพันธ์เพราะคาซัคสถานเขาอ่านทางเซตของเราออกเขารู้ว่าจะจ่ายใครยืนรอไว้แล้วหน้าที่ของมือเซตคือต้องทำให้เขาเดาผิดและวิธีทำให้เขาเดาผิดคือต้องมีของให้เลือกหลายอย่างพอผลก็คือออมสินขึ้นมารับบทเดอะแบกแทมจบเกมนี้ทำไป19คะแนนตามหลังพิมพิชยาที่ทำสูงสุด20คะแนนแค่แต้มเดียว2คนนี้แบกเกมรุกทั้งทีมไว้จริงๆครับทางเว็บไทเกอร์เขาก็รายงานตัวเลขนี้ตรงกันส่วนฝั่งคาซัคสถานคนทำสูงสุดคือนิกิติน่า15คะแนนแล้วก็มีตัวบอลเร็วอูฟิมเซวา12คะแนนแต่ที่ต้องพูดถึงคือคนที่ไม่ได้ลงคือทัดดาวคุณผู้ชมที่ตามอยู่คงเห็นชื่อนี้ในตัวจริงมาทุกนัดเจออินโดนีเซียก็ยังลง6คนแรกแต่เกมนี้ไม่มีชื่อกัญญารัตน์ลงไปยืนแทน
ต้นเรื่องที่แชร์กันก็ตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะมีอาการเจ็บหรือเปล่าอันนี้ยังไม่มีใครแถลงออกมาเป็นทางการนะฮะแต่ฟังไว้ก่อนแต่ผลของมันเห็นชัดในสนามเพราะบอลเร็วหน้าเน็ตคือหัวใจของเกมรุกเราพอคนที่คุมตรงนั้นหายไปกลางคันทีมต้องหมุนคนเข้ามาเสียบ3คนสลับกันกัญญรัตน์แก้วกัลยาแล้วก็วิมลรัตน์แล้ววิมลรัตน์นี่แหละที่เป็นตัวพลิกตอนเปลี่ยนลงมาเซต2เขาไม่ได้มาเพื่อทำแต้มอย่างเดียวแต่มายกบล็อกหน้าเน็ตซึ่งพอบล็อกเราติดบ่อยๆเข้าหัวเสาคาซัคสถานเริ่มลังเลที่จะตีไม่กล้าซาดเต็มแรงโมเมนตัมมันเลยไหลกลับมาทางเราจากที่โดนไล่ที่12-13กลายเป็นทิ้งห่าง18-14แล้วปิดเซต25-16ที่น่าสนใจคือตอนนับแต้มปลายเกมทุกคนที่หมุนเวียนลงมาทำได้คนละ 3-5 คะแนนหมดเลยวิมลรัตน์5กัญญรัตน์5แก้วกัลยา5พรพันธ์5วริศรา4นี่คือทีมที่ไม่มีดาวเดี่ยวแต่มีคนช่วยกันหยิบแต้มทีละ 3-4 แต้มรวมกันแล้วมันเยอะกว่าที่คิดนะฮะแล้วอย่าลืมว่าเกมนี้เราแพ้เกมบล็อกเขานะเรา7เขา10กำแพงเขาสูงกว่าจริงแต่เราชนะเพราะไม่ได้ไปสู้ที่ความสูงเราไปสู้ที่ความเร็วกับความหลากหลายแทนพูดง่ายๆก็คือปิดทางไหนเราเปลี่ยนไปอีกทางแล้วเปลี่ยนเร็วกว่าที่เขาจะขยับตามแต่ถ้าเราดีขนาดนี้แล้วทำไมยังหลุดเซต3ล่ะก็ตรงนี้ตัวเลขมันฟ้องอยู่ในสถิติจบเกมครับเกมรุกเรา61แต้มคาซัคสถาน42ทิ้งห่างเกือบ20แต้มแต่ในช่องแต้มที่เสียไปจากความผิดพลาดของตัวเองเราให้เขาไป21แต้มเขาให้เรา17คือเราเสียมากกว่า21แต้มนะครับ21แต้มพวกนี้คือแต้มที่ไม่ต้องตบเลยเขายืนดูเราตบออกตบติดเน็ตเสิร์ฟเสียแล้วรับแต้มไปฟรีๆทำไมถึงยอมเสียก็เพราะการเล่นบอลเร็วมันคือการเสี่ยงโดยธรรมชาติของมันเองครับบอลเร็วคือมือเซตจ่ายบอลต่ำๆไวๆตัวตบต้องกระโดดรอไว้ก่อนที่บอลจะถึงมือถ้าจังหวะตรงกันเป๊ะคือบล็อกตามไม่ทันแต่ถ้าคลาดกันนิดเดียวบอลออกหลังบอลลงเน็ตเสียแต้มทันทีเราเลือกเร่งสปีดเพราะกำแพงเขาสูงกว่าถ้าเล่นบอลช้าๆให้เขาตั้งบล็อกทันเราไม่มีทางชนะที่ความสูงก็ต้องยอมแลกเสียฟรีบ้างแต่แลกกับการทุบเกมรับแดนหลังเขาให้พังก่อนแล้วมันได้ผลไหมดูจากที่เบลาวากับนิกิติน่าเนี่ย2ตัวรุกหลักของเขาต้องมาก้มรับบอลกันจนล้มกลิ้งไปทั้งเกมคำตอบคือได้ผลเพราะพอตัวตบต้องเสียแรงกับการรับบอลพอถึงจังหวะที่ต้องขึ้นไปตบเอาแต้มบ้างแรงมันไม่เหลือแล้วแค่ว่าในเซต3การแลกครั้งนั้นดันเสียเปรียบคาซัคสถานเขาจับทางบอลเร็วเราได้ตั้งบล็อกรอถูกจังหวะแถมเสิร์ฟตัดเกมรุกเราจนบอลแรกไม่เข้าจุดพอบอลแรกไม่ดีบอลเร็วก็เล่นไม่ได้พอเล่นไม่ได้ก็ต้องกลับไปตบข้างเสาซึ่งเขาดักไว้อีกวนอยู่แบบนั้นจากที่ตามอยู่14-18เราไล่มาจนเหลือห่าง2แต้มโมเมนตัมมาแล้วนะแต่มาไม่สุดช่วงท้ายเขาเก็บรวด 4-5 แต้มปิด25-23ทีนี้มาถึงทองที่ผมกักไว้ตั้งแต่ต้นเซตที่4ครับคุณผู้ชมเปิดเซตมาสาวไทยไม่ประคองแล้วทิ้งห่าง9-3ตั้งแต่ต้นแล้วก็ไม่ปล่อยให้ไล่กลับมาอีกเลยปิดที่25-11ทิ้งห่าง14แต้มโอ้โหนี่คือเซตที่คาซัคสถานทำได้แค่11แต้มจากทีมที่เพิ่งชนะเราไปหมาดๆเมื่อ20นาทีก่อนหนังคนละม้วนจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เอาคืนเฉยๆนะฮะตรงนี้แหละที่มันย้อนกลับไปเชื่อมกับเรื่องเลขที่ผมเล่าไว้ตอนต้นจำที่บอกว่าถ้าอัตราส่วนเซตยังตัดสินไม่ได้ต้องลงไปดูอัตราส่วนแต้มดิบใช่ไหมครับอัตราส่วนแต้มดิบคือเอาแต้มที่ทำได้ทั้งทัวร์นาเมนต์หารด้วยแต้มที่เสียทั้งทัวร์นาเมนต์การชนะ25-11มันคือการเก็บ25แต้มเข้าตัวเศษแต่จ่ายออกไปแค่11แต้มในขณะที่ตอนแพ้23-25เราเสียไป25แต้มได้กลับมา23เท่ากับติดลบ2แต้มสรุปง่ายๆคือเซต4ที่ถล่มขาดลอยเนี่ยมันไปกลบรอยรั่วจากเซต3ได้เกินคุ้มทีมที่รู้ว่าตัวเองต้องเลี้ยงตัวเลขไว้เขาจะไม่ปิดเซตแบบเฉียดฉิวเขาจะปิดให้ห่างที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วเซต4วันนั้นคือการทำแบบนั้นแบบไม่ไว้หน้าใครเลยตอนนี้เราจบอันดับ1กลุ่ม B ล็อกที่ในรอบ8ทีมแล้วรอบต่อไปแข่ง 27-28 สิงหาเขาจะเอา8ทีมมาเรียงอันดับ 1-8 แล้วไขว้คู่1เจอ8 2เจอ7แบบนี้ซึ่งสื่อไทยหลายเจ้าคาดกันว่าเราน่าจะไปเจอเกาหลีใต้อันนี้เป็นการคาดการณ์นะฮะเพราะกลุ่ม B ยังต้องรอคู่อินโดนีเซียกับออสเตรเลียให้จบก่อนอันดับรวมถึงจะนิ่งแล้วคนที่ต้องลุ้นหนักกว่าเราคือเวียดนามครับวันเดียวกันนั้นเขาลงเจอญี่ปุ่นช่วงเย็น 5:30 น.สื่อบ้านเขาตั้งเป้าไว้ตรงๆเลยว่าขอชนะสัก1เซตก็ยังดีไม่ใช่เพื่อศักดิ์ศรีแต่เพื่อเลี้ยงอัตราส่วนเซตให้พอเบียดเข้ารอดได้ทีมที่ต้องลงสนามโดยตั้งเป้าแค่ขอ1เซตเนี่ยมันบอกอะไรหลายอย่างนะครับเอาเป็นว่าถ้าเวียดนามเก็บเซตนั้นมาได้เซตที่เราหลุดมือให้คาซัคสถานไปก็จะไม่มีความหมายอะไรกับเขาเลยแต่ถ้าเก็บไม่ได้คุณผู้ชมก็รู้แล้วล่ะครับว่าเขาจะย้อนไปนึกถึง23-25เซตนั้นของสาวไทยเราด้วยความรู้สึกแบบไหน